สวัสดีครับผมนันนี่ฮิรันกิจช่างคำนะครับอายุ27ปีครับยังเด็กอยู่ครับ20ยังจอยอายุน้อยจอยจริงเปล่าโอเคครับนานี้สวัสดีครับสวัสดีครับอายุ27ปียังเด็กอยู่ครับก่อนอื่นเลยรายการ20ยังจอยของเราเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้เรียกว่าต้อนรับศิลปินที่มาแรงที่สุดชั่วโมงนี้คนนึงเนาะแล้วก็เป็นศิลปินที่น่าจะใบ้หวยแม่นที่สุดด้วยตอนนี้ผมไม่เคยใบ้หวยนะอาจจะเรียกว่าโดยไม่ได้ตั้งใจครับโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเราก็ไปมอบโชคโดยบังเอิญเนาะครับตอนนี้นานี้อายุ17เนาะอยากรู้ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ก็พูดตรงๆก็ทำงานครับทำงานแล้วก็มีความรับผิดชอบที่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมายอะไรครับก็รู้สึกว่าแต่มันเป็นช่วงที่ได้เริ่มแบบมีการแบบจริงจังกับชีวิตมากขึ้นแล้วก็แบบมีการวางแผนอนาคตนิดๆหน่อยๆอะไรครับเริ่มเห็นภาพในอนาคตที่แบบมีเรื่องที่แบบมีน่าเป็นห่วงไหมหรืออะไรเงี้ยเรื่องที่เราอยากจะอนาคตอยากเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็นั่นแหละครับอยากให้มีความสุขอะไรประมาณเนี้ยก็คิดว่าวันนี้เดี๋ยวในรายการ20อย่างจอยของเราเนาะก็น่าจะได้คุยถึงเรื่องแผนการในอนาคตเนาะแล้วก็เรื่องความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นของนายนี้เนาะแต่ว่าก่อนอื่นครับวันนี้ฮะรายการก่อนที่เราจะเริ่มพูดคุยกันครับรายการ20อย่างจอยของเราเนี่ยวันนี้มีผู้สนับสนุนใจดีฮะอย่าง Maybelline New York นะครับแบรนด์ที่มาพร้อมแคมเปญที่มีชื่อว่า Maybelline Brave Together นะฮะที่อยากชวนทุกคนเนี่ยให้กล้าที่จะเปิดใจคุยถึงเรื่อง mental health หรือว่าสุขภาพจิตเนาะเพราะว่าจริงๆทุกวันนี้สุขภาพจิตก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะใช่ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะฮะให้ Brave to be me นะครับกล้าที่จะเปิดใจกล้าที่จะเป็นตัวเองไปด้วยกันนะครับซึ่งพูดถึงเรื่องของความเป็นตัวเองเนาะอย่างนานี้เนี่ยตัวตนอย่างนึงของนานี้ที่ชัดเจนมากเริ่มจากชื่อก่อนเลยชื่อนานี้เนี่ยดูเป็นชื่อที่มีเอกลักษณ์มากจริงเหรอครับอยากรู้ที่มานิดนึงครับว่ามันทำไมที่มาของชื่อนานี้มันแปลว่าอะไรมันมายังไงจริงๆชื่อที่มาของนานี้คือเป็นอันนี้ถามแม่แล้วกันแม่ก็บอกว่าคุณพ่อเป็นคนตั้งให้ตั้งแต่สมัยอยู่ในท้องนะครับด้วยความที่นันนี้ความหมายมันหมายความว่าอะไรในของภาษาเกาหลีญี่ปุ่นใช่มันก็จะฟีลแบบว่าอะไรอยู่ในท้องอะไรครับอะไรอยู่ในท้องมันจะแบบนันนี้อะไรแบบมันก็จะเหมือนแบบอะไรอยู่ในท้องผมก็เลยได้ชื่อนี้มาตั้งแต่เกิดก็คือเป็นนานี้เดียวกับที่เราเห็นในอนิเมะนานี่ใช่เลยคือความหมายชื่อผมก็คืออะไรเงี้ยแต่ผมก็เลยไปเซิร์ชหาอะไรให้มันดูมีความหมายมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ถ้าญี่ปุ่นมันก็จะแปลว่าอะไรแต่ว่าถ้าแบบจะมีศัพท์ฮาวายหรือศัพท์อะไรที่มันจะดูมีความหมายน่ารักกว่านั้นอะไรเงี้ยใช่ครับแปลว่าอะไรฮะจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าเคยจำได้แต่มันจะเป็นความหมายที่ดีอะไรเงี้ยก็ดีแต่จริงๆอ่ะที่ตั้งไม่ได้เกี่ยวกับภาษาฮาวายอะไรจริงๆก็ตั้งด้วยความแบบนานิอะไรเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นกลายเป็นชื่อที่เฮ้ยแบบไม่เหมือนใครเนาะแล้วก็น่ารักดีเหมือนกันผมก็เพิ่งรู้มันไม่เหมือนใครผมก็คิดว่าคนน่าจะชื่อกันแบบเยอะแยะอะไรเงี้ยแต่คิดว่าบนโลกนี้ก็ต้องมีแหละนานิอะไรเงี้ยใช่แต่ถ้าในไทยอาจจะไม่ค่อยมีเนาะใช่ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่อาจจะทำให้หลายๆคนจดจำนานิได้เนาะครับแต่ว่าโอเคนานิก็เข้าใจว่าเติบโตที่เชียงใหม่ใช่ไหมฮะใช่ครับนานิตัวที่เชียงใหม่อยากให้เล่านิดนึงครับว่าไอชีวิตเราที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างตอนนั้นเป็นเด็กที่โตมากับแม่กัน2คนเมื่อก่อนก็สู้มากับแม่เยอะแยะมากมายเลยเราก็จะเห็นแม่แบบเหมือนเป็นผู้ลุยอะไรในต่างๆอะไรกันพอเราโตมาช่วงวัยรุ่นอะไรครับก็สักมต้นอะไรเงี้ยเราก็เริ่มมีสังคมเพื่อนอะไรเงี้ยครับเราก็จะเริ่มติดเพื่อนแต่ผมเป็นคนที่แม่ปล่อยมากแม่ปล่อยแบบอยากใช้ชีวิตไรทำแบบให้เราไปเจอโลกเองแล้วเราจะได้เข้าใจอะไรเงี้ยซึ่งก็มีทั้งดื้อไม่ดื้อแล้วก็เป็นคนที่ตามเพื่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนขี้กลัวเราจริงๆเราเป็นคนขี้กลัวแต่ว่าเราจะไม่กลัวในเวลาที่เราอยู่กับเพื่อนเราจะแบบแต่ว่าถามว่าจริงๆคือเป็นคนขี้กลัวไหมขี้กลัวมากอะไรเงี้ยไม่ได้แบบที่จะพร้อมกล้าหาญแบบฉันอยู่ข้างหน้าฉันอะไรเงี้ยก็แค่เป็นคนนึงที่รักสนุกไปวันๆในช่วงเด็กอะไรเงี้ยก็ดื้อไปตามวัยแบบซนแล้วกันเรียกว่าผมซนใช่ครับไม่ค่อยมีอะไรมากซนตามภาษาเด็กเลยครับคือเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นคนขี้กลัวเนาะแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนหมายถึงว่าถ้ามันมีมากกว่า1คนเนี่ยเราจะกล้าที่จะสนุกเราจะมีความกล้าที่เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองอะไรบางอย่างที่จะแบบว่าผมไม่รู้ว่าผมมีหลายบุคลิกไหมจริงๆแล้วแบบแต่ถ้าเวลาอยู่คนเดียวผมจะเป็นคนแบบนิ่งหรือว่า
อะไรไม่รู้อ่ะมันจะซอฟต์โดยบรรยายโดยแบบเป็นของมันเองแล้วบรรยายแบบเป็นของมันเองแต่ว่าถ้าอยู่กับเพื่อนมันก็จะเป็นอีกเวอร์ชันนึงเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ซึ่งมันแล้วแต่ขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยเหมือนเราก็มีหลายบทบาทอยู่กับเพื่อนก็เป็นแบบนึงอยู่คนเดียวเป็นแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าโตมากับคุณแม่เนาะอยากรู้ว่าแล้วถ้าให้เลือกสักแบบ1อย่างที่แม่สอนเราแล้วยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ยังนำมาปรับใช้อยู่ทุกวันนี้ครับบทเรียนนั้นคืออะไรแม่เขาสอนประมาณว่าไม่คือเขาไม่เคยพูดคำคมเลยกับผมไม่มีอ่ะเขาแค่แบบว่าให้เราใช้ชีวิตอ่ะขอแค่ไม่ไปทำอะไรที่แบบเดือดร้อนคนอื่นไม่ไปทำอะไรให้เราต้องคือถ้าลำบากเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองอะไรเงี้ยขอแค่เป็นคนดีครับหลักๆผมรู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลขอแค่เป็นคนดีที่ไม่ได้แบบจนมันพังตัวเองพังทลายตัวเองอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งผมเคยทำผิดพลาดอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นก็ต้องเป็นวันที่เรารู้แล้วว่าผิดแล้วเราต้องอยู่ที่ว่าเราจะแก้ไขมันไหมถ้าเราแก้ไขก็แปลว่าเราได้เรียนรู้จากมันแต่ถ้าเราไม่แก้ไขก็แปลว่าเรายังไม่ได้แบบเข้าใจมันจริงๆอะไรเงี้ยก็คือเหมือนไม่ได้อาจจะไม่ได้สอนเป็นคำพูดอะไรมากใช่คือแม่ผมเขาเหมือนให้ผมไปผจญภัยกับโลกแบบว่าสมมติว่ารู้แหละวัยเนี่ยออกบ้านตอนกลางคืนเนี่ยมันอันตรายนะแต่ก็ปล่อยให้ไปอะไรเงี้ยแต่ระหว่างที่ไปคือเขาจะโทรเช็คตลอดแต่ว่าผมก็ไปใช้ชีวิตจนแบบถึงจุดนึงก็รู้สึกว่าแบบก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้สนุกเพราะว่าผมก็แค่เป็นคนนึงที่แค่ลองไปใช้ชีวิตแล้วก็แบบก็ไม่ได้ไปทำอะไรแบบสุดโต่งเงี้ยแบบรู้สึกว่าเราเองก็เลือกชีวิตเราได้แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบไปตามเพื่อนแบบสุดท้ายเราก็เลือกชีวิตเราเองได้ว่าแบบเราจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเหมือนไปลองใช้ชีวิตแม่ปล่อยให้ไปลองใช้ชีวิตแต่ว่าพอลองแล้วเราก็เหมือนเจอจุดที่มันพอดีของเราว่าชอบไม่ชอบมันอยู่ที่ถามใจตัวเองดูว่าเรารู้สึกไหมอ่ะผมจะเป็นคนชอบที่แบบว่าทำปุ๊บแล้วรู้สึกว่าลองถามใจตัวเองดูว่าเรารู้สึกดีไหมเราชอบไหมเราแฮปปี้ไหมถ้าเราแฮปปี้เราก็อาจจะทำแต่ถ้าเราไม่แฮปปี้เราก็แบบก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองผมว่ามันง่ายมากใช่พูดถึงเรื่องแฮปปี้เนาะในแบบสอบถามอันนี้เขียนว่าชอบตัวเองเวลาที่สนุกใช่ในวัย27แต่ตอนนี้ฮะสนุกกับอะไรบ้างครับจริงๆทุกวันนี้นี่ก็สนุกกับการทำงานครับสนุกกับการที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราได้ทำอะไรใหม่ๆมันเหมือนเราเล่นเกมแล้วเราเจอแบบภารกิจประจำวันทุกวันนะครับมันจะเหมือนแบบว่าวันนี้ฉันจะต้องทำอะไรโดยที่เราอาจจะรู้หรือไม่รู้หรืออาจจะเจอแบบสมมติว่าวันนี้ผมจะเดินก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าโดยปกติผมจะต้องเดินก้าวซ้ายไปตลอดแต่อยู่วันเนี้ยผมกลายเป็นแบบสมมุติเกิดอุบัติเหตุขาซ้ายเดินไม่ได้แต่เราก็ต้องเราได้เจอเควสใหม่คือเราต้องก้าวขวาอะไรครับเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เราใช้ชีวิตแบบไม่ได้แต่ว่าคือเราแค่ก็ยังเดินไปข้างหน้าเหมือนกันแค่อาจจะเดินช้ากว่าเดิมหรืออะไรเงี้ยเหมือนมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นความท้าทายเป็นมันเหมือนเราเจออะไรใหม่ๆใช่ซึ่งมันอยู่ที่ว่าในระหว่างนั้นเราทำได้มากแค่ไหนแค่นั้นเองแต่ผมว่าผมจะมีความคิดบางอย่างที่แบบพอเราใช้ชีวิตมากๆแล้วมันจะแบบมันไม่มีอะไรที่เราแบบจะทำไม่ได้จริงๆถ้าเรายังไม่ได้ลองทำถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบถึงแม้ว่าเราจะแบบอาจจะแบบโอ้กลัวมากไม่ชอบมากเกลียดมากแต่ว่าถ้าแบบจริงๆถ้าเราลองทำมันก็อาจจะแบบเราก็ทำได้นะอะไรเงี้ยแต่เราอาจจะแบบไม่ได้ชอบ 100% แต่ก็ถามว่ามันจะผ่าน question แบบเควสนั้นไหมมันก็ผ่านอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าก็ได้เจออะไรใหม่ๆได้สนุกอะไรใหม่ๆนี่ครับแต่ผมว่าสิ่งที่มันมีความสุขที่สุดในการใช้ชีวิตคือเหมือนแบบเราได้ทำอะไรสิ่งที่เราชอบจริงๆมันเลยสนุกแค่นั้นเองซึ่งสิ่งที่ชอบจริงๆนั้นก็คือการเป็นศิลปินไหมใช่จริงๆผมชอบในการเป็นพาร์ทศิลปินมากใจเรามันรักอะครับใจเรามันแบบทำไมเราทำสิ่งนี้แล้วเราไม่เหนื่อยเลยเรามีความสุขจังเราแบบเรารู้สึกว่าเราอยากซ้อมเราอยากเต้นเราอยากร้องเพลงเราอยากวนอยู่กับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เป็นการเจออะไรใหม่ๆอะครับมันแบบอยู่บนเวทีแล้วแบบโอ้ยฉันแฮปปี้เลยถึงแม้ว่าฉันเต้นแล้วท่าทางจะออกไปไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ฉันรู้สึกว่านี่มันคือตัวฉันอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าบนโลกนี้มันแบบถูกดีไซน์มาแบบบุคลิกคนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะว่าถ้ามันเหมือนกันหมดไม่งั้นคนทั้งโลกก็คงเดินซ้ายขวาเท่ากันไปหมดมันเลยแบบเหมือนทุกคนก็มีจุดเด่นใช่แต่คนมีจุดเด่นของแต่ละคนอ่ะผมรู้สึกว่าอยู่ที่ว่าเราจะมันออกมาได้มากแค่ไหนแต่ว่าเชื่อจริงๆว่าชอบเป็นศิลปินจริงๆคือพอพูดคำว่าศิลปินนายนี้ดูยิ้มมากที่สุดตั้งแต่เราคุยกันมาครับแต่เมื่อกี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อกี้นายนี้บอกว่า
ตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนไม่ได้กล้าขนาดนั้นเนาะเป็นคนขี้กลัวแต่ไอการเป็นศิลปินที่ล่าสุดก็เพิ่งมีเป็นแฟนคอนเฟโนมินอลครับซึ่งมันดูต้องใช้ความกล้าเยอะมากๆที่จะต้องไปยืนอยู่ข้างหน้าผู้คนแบบโอ้โหหลักพันหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลัวไหมฮะหรือว่าแล้วทำไมเราถึงกล้าที่จะทำสิ่งนี้ครับไม่รู้ว่าด้วยความเป็นเพราะวัยณตอนนี้ไหมหรือว่าผมว่ามันอาจจะมีหลายสิ่งแบบเช่นแบบความรับผิดชอบที่เรามีหน้าที่ที่เราต้องทำอะไรครับเราแค่คิดถึงด้วยความณตอนนี้ผมอาจจะคิดว่าได้แบบไต่ตองว่าผู้คนที่เขาอยากมาดูเราอะไรเงี้ยผมไม่รู้หรอกว่าเขาอยากเห็นอะไรอ่ะแต่เรามีสิ่งที่รู้แค่ว่าเขาตั้งใจมาดูเราเขาอยากเห็นแน่ๆอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้ถึงความตั้งใจนี้แค่เป็นจุดพอยนี้เรารู้สึกว่าอะไรก็ได้ที่เราอยากถ่ายทอดให้เขาได้เห็นแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดผมเลยรู้สึกว่ามันคือเป็นการที่เราแบบตั้งใจที่อยากจะทำมันออกไปมันเลยไม่ได้รู้สึกว่าฉันกล้าที่จะแบบฉันใช้ความกล้าเพื่อมาแสดงแต่ใช้แค่แบบใช้ความหน้าที่อะไรบางอย่างหรือความเป็นตัวเองบางอย่างที่อยากให้ทุกคนได้เห็นได้รู้จักอ่ะมันเหมือนเรารู้ว่าเฮ้ยเขาอยากมาเจอเราอยากมาร่วมยินดีไปกับเราเราก็แฮปปี้ที่จะไปทำตรงนั้นเนาะใช่ครับแฮปปี้แล้วเหมือนเราทำเขามาดูเราด้วยความสุขเราก็ให้ความสุขเขาคืนเลยครับไอความรู้สึกตอนอยู่บนเวทีตอนนั้นมันรู้สึกยังไงจริงๆผมตื่นเต้นแต่ว่ามันปนกันไปหมดครับมันมีความสุขเรารู้สึกว่าเขามาดูด้วยความเขาเข้าใจเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคนที่เขาซัพพอร์ตผมอ่ะผมรู้สึกว่าเขาก็เข้าใจผมในการที่ผมเป็นผมอะไรผมรู้สึกมั่นใจขึ้นสบายใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับจากที่เราอาจจะไม่เคยมั่นใจเราอาจจะเคยแบบเก็บอะไรไว้บางอย่างไว้ข้างในอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้ปลดปล่อยมา 100% อะไรครับคือมันเหมือนเราก็พอจะรู้ว่าคนที่มาดูเราเขาก็รู้จักตัวตนของเราเป็นตัวเองได้เราก็อันนี้ก็แต่ว่าก็ขอยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับคอนเสิร์ตที่เพิ่งผ่านไปเนาะขอบคุณมากครับโอเคครับทีนี้อีกเรื่องนึงที่อยากชวนนานี้คุยก็คือเข้าใจว่าเป็นคนที่ชอบพกตุ๊กตาครับมันมายังไงฮะเรื่องเนี้ยคือจริงๆเมื่อก่อนผมไม่ได้พกเพราะผมไม่กล้าที่จะพกแต่เริ่มกล้าที่จะพกเริ่มแบบรู้สึกว่ารู้สึกชอบรู้สึกว่าแบบอยากละผมก็เริ่มจาก1ตัวก่อนแต่จริงๆอ่ะเป็นคนด้วยเมื่อก่อนผมก็เป็นคนที่ชอบการ์ตูนตั้งแต่เด็กนั่นแหละเรารู้สึกว่าหรือว่าเราเล่นเกมตั้งแต่เด็กครับผมจะเริ่มแบบเห็นแบบเป็นตัวละครแล้วกันเป็นตัวละครแบบสมมุติว่าเป็นการ์ตูนเรื่องนึงเป็นวิญญาณเล็กๆอยู่ข้างๆหัวเราข้างๆอะไรจะลอยตามตลอดหรือเป็นตัวคู่หูเป็นอะไรอย่างงี้หรือว่าเป็นตัวละครในเกมอะไรเงี้ยที่เป็นแบบสมมติเป็นสัตว์เขาจะเรียกว่าสัตว์เลี้ยงเทพสัตว์อะไรเงี้ยสมมติเป็นหมีแพนด้าเป็นเสือน้อยๆเป็นอะไรเงี้ยแล้วแบบให้โชคเราอะไรผมจะรู้สึกว่าแบบผมชอบมีอะไรที่มันแบบเป็นอะไรเล็กๆน่ารักแบบคอยติดตัวผมตลอดผมเลยรู้สึกว่าถ้าเราเอาสิ่งนี้มาแบบเป็นสิ่งที่เราชอบเหมือนกันแบบท่านมาพกติดตัวก็เหมือนว่าเขาก็เหมือนอาจจะเป็นสิ่งที่พึ่งสบายใจของเราบางอย่างที่รู้สึกแบบทำให้เรามั่นใจขึ้นอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบสมมติว่าเราแบบรู้สึกว่าสิ่งนี้คือของนำโชคเราโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกหรอกแต่เราแค่แบบรู้สึกสบายใจเองอ่ะเราเอาแค่ทำตามใจความรู้สึกตัวเองเลยครับเราก็แบบหยิบตัวนี้มาใช้ละกันเลยวันนี้จะเป็นโชค100% เลยก็ได้อะไรเงี้ยก็เป็นความเชื่อเราอะไรครับอาจจะเป็นแบบได้พาน้องออกไปเที่ยวด้วยไม่ต้องให้อยู่แต่ที่ห้องอะไรครับใช่แล้วแต่ตอนแรกบอกว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่กล้าพกเมื่อก่อนอาจจะไม่กล้าพกเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องของด้วยความสังคมหรืออะไรที่แบบเรายังไม่เคยเห็นใครพกเราอยู่กับเพื่อนที่เขาก็เป็นอีกแบบนึงแต่เราก็เป็นอีกสไตล์นึงอะไรเงี้ยจนวันนึงเราเริ่มรู้สึกว่าอารมณ์ของเรามันฉูดขึ้นเริ่มอยากทำนั่นทำนี่มากขึ้นก็เลยรู้สึกแบบก็ลองทำดูเลยครับก็แค่นั้นเองสุดท้ายก็แค่เราลองทำดูเพราะว่าสุดท้ายก็ย้อนกลับไปที่ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ไปเดือดร้อนใครใช่มันก็แค่เราแค่เอาตัวเราแบบออกมาให้มันสนุกขึ้นมีความสุขขึ้นแบบสบายใจแค่นั้นไม่มีอะไรเลยใช่ผมรู้สึกว่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเนี่ยถ้าคนมันไม่ชอบจริงครับมันจะไม่มีเสื้อผ้าที่หลากหลายไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายการแต่งตัวที่แบบถูกจำกัดแยกก็เป็นแบบนั้นแบบนี้แบบชาวคนแบบแต่งตัวล็อกแต่งตัวพังหรือว่าแต่งตัวน่ารักแต่งตัวอะไรเงี้ยฮิปฮอปอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าทุกอย่างคือมันฟรีสไตล์หมดเลยแล้วสุดท้ายทุกคนเขาแบบใส่ความเป็นตัวเองลงไปบนเสื้อผ้าครับใช่
ยกเว้นแค่การเป็นยูนิฟอร์มที่จะต้องทำงานอะไรเงี้ยแค่นั้นสุดท้ายพอวันพักผ่อนของแต่ละคนสุดท้ายเวลาเขาไปเที่ยวคนนี้อยากชิลคนนั้นอยากอะไรทุกคนชอบแต่งตัวหรือไม่ชอบอะไรทุกคนคือความเป็นตัวเองอ่ะใช่งั้นแอบถามนิดนึงว่าอย่างตอนนี้นันนี้มีตุ๊กตาสักกี่ตัวได้ไม่ได้นับแล้วแต่เยอะแบบสักถึง40-50นี่ถึงผมว่าถึง100ไหมไม่แน่ใจแสดงว่าเยอะมากเหมือนกันเนาะเยอะครับเยอะแต่ว่าเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้มีเงินที่จะซื้อขนาดนั้นคือเมื่อก่อนด้วยตอนเด็กๆผมจะชอบพวกผมจะเริ่มชอบแต่เด็กๆแม่ผมจะซื้อเลโก้ต่อบ่อยมากแล้วผมก็จะชอบมากผมจะชอบแบบเอามาตั้งฐานแล้วแบบต่อสู้กันอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้ก็เริ่มแบบดูการ์ตูนเราเริ่มอยากสะสมแต่ด้วยความที่แบบเราก็ยังเด็กเราไม่มีเงินซื้อเราก็จะได้แต่แค่มองอะไรเงี้ยคือพอวันหนึ่งที่เราแบบสามารถทำงานได้เราก็เหมือนได้ซื้อความสุขเล็กๆน้อยๆอะไรกลับไปให้แบบตัวเองอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบพอผมกลับมาเป็นเด็กผมโตมาแล้วพอเป็นเด็กมาดูแบบผมก็ไม่ได้มาซื้อนะสมมุติว่าผมชอบการ์ตูนเรื่องนี้ผมก็ดูแบบตอนนั้นชอบมากอยากมีแต่ว่าตอนนี้ถึงซื้อไปก็รู้สึกแบบก็คงไม่มีที่ให้น้องอยู่อะไรน้องว่าอยู่ตรงนี้มันสวยมันเท่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเอาไปแล้วก็ไปดูแลอาจจะไม่ดีก็ได้ก็เลยรู้สึกแบบแต่ตุ๊กตาอะไรบางอย่างผมก็แบบบางอย่างเหมือนเราชอบมากเรียกเราก็ขอเอาไปเก็บไปไว้แล้วกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าตัวเล็กๆผมก็จะชอบแบบเอามาห้อยเพราะรู้สึกว่าด้วยความที่ผมชอบอะไรบางอย่างเลยมันเลยแบบอยากเอามาตกแต่งอ่ะใช่ผมชอบตกแต่งนอกจากเรียกว่าฟังก์ชันในการแบบเหมือนตกแต่งเนาะไอการพกตุ๊กตาครับมันมีส่วนช่วยให้นานิในวัย27มีความกล้ามากขึ้นด้วยไหมฮะเมื่อกี้ที่บอกเหมือนเขาเป็นเพื่อนเขาแบบเป็นผมรู้สึกด้วยนะรู้สึกว่าเรามั่นใจอะไรบางอย่างขึ้นเรารู้สึกว่าการที่ทุกคนเขามองเรามาแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่เห็นว่าอะไรเราเลยเนี่ยเขาก็บางคนผมก็เห็นทุกคนเขาก็ห้อยตุ๊กตาตั้งเยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบใช่จริงๆก็มีคนอีกมากมายบนโลกนี้หลากหลายประเภทที่ชอบไม่ชอบก็มีแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยก็เลยเข้าใจว่าสุดท้ายเราทำอะไรก็ได้ทั้งหมดนั่นแหละที่เป็นตัวเราแล้วเราแฮปปี้ที่สุดขอแค่แบบไม่ไปสร้างความลำบากใจให้คนอื่นแล้วเราทำแล้วเราแบบไม่ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยครับก็พอใช่โอเคเนาะเป็นสนุกกับการลองทำงานมีความสุขกับการได้พกตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับทีนี้มานี่คือพาร์ทความสุขในวัย27เนาะทีนี้อยากชวนคุยถึงเรื่องความทุกข์กันบ้างในแบบสอบถามนานี้เขียนว่าไม่ชอบตัวเองเวลาที่ซึมอะไรทำให้นานี้ในวัยเนี้ยซึมจริงๆอย่างนี้ว่าทุกช่วงทุกวัยเลยทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกคือบนโลกนี้เหมือนเราต้องรู้จักคำว่าความสุขกับคำว่าเสียใจเลยครับมันแบบว่าคนเรามันต้องเจอเรื่องเสียใจมาก่อนไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรผมว่าทุกเรื่องมันคือความรู้สึกมันคือแบบถูกอยู่ในของความรู้สึกอะครับแล้วแบบคือเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งคนเราแต่ละคนมันจะไปเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างสมมุติว่าบางคนอาจจะเป็นคนแบบที่จะไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วจนวันหนึ่งเขาแบบไปโดนอะไรไม่รู้แหละหรือผมอะไรผมอาจจะเคยผ่านมาเยอะผมด้วยความผมรู้สึกข้อเสียผมเป็นคนที่แบบอาจจะเรียกว่าใจดีหรือเป็นคนที่ไม่รู้ว่ารักตัวเองน้อยไหมนะแต่ว่าผมจะเป็นคนชอบเสียสละแต่อาจจะเสียสละมากเกินไปใจดีกับคนอื่นมากเกินไปจนคนเขาไม่ได้แคร์เราจริงๆอะไรครับเราจะแคร์คนอื่นมากไปโดยคือเมื่อก่อนผมจะไม่ค่อยรู้จักโลกขนาดนั้นมันไม่รู้ว่าต้องใช้คำยังไงแต่ว่าผมอ่ะจะเป็นคนที่ชอบให้ใจคนอื่นผมจะชอบแบบจริงใจแลกใจแต่ว่าพอเราใจแลกใจไปเรากลับไม่ได้รับกลับมาหรืออะไรเงี้ยหรืออาจจะโดนแบบหักหลังบ้างหรือโดนอะไรต่างๆมาแล้วเรารู้สึกแบบทำไมเราดาวจังเราเสียใจแล้วทำไมแบบเราทำดีกับใครสักคนแบบทำดีกับเพื่อนเลยทำดีกับแล้วทำไมเขาถึงแบบเป็นแบบนี้กับเราอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราแบบไม่สามารถพูดกับใครได้แบบนอยซึมไม่กล้าคุยกับใครแล้วก็แบบบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรอยู่ซ้ำๆจนวันนึงแบบมันจะกลายแบบเหมือนจะเป็นซึมเศร้าอ่ะพี่มันแบบมันไม่ไหวแล้วใช่มันแบบไม่ไหวมากๆแต่โชคดีที่แบบอาจจะมีสติบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบหรือเจอคนรอบข้างที่ดีอะไรเงี้ยครับที่แบบเหมือนยื่นมือมาช่วยอ่ะแบบว่ารับฟังอ่ะครับแต่จริงๆนะคือผมว่าคนพวกเนี้ยคือต้องได้อธิบายและต้องมีคนพูดแล้วเข้าใจจริงๆอ่ะคือผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่แบบพบเจอปัญหานี้อะไรเงี้ยผมเวลาที่ผมดาวที่ผมซึมก็คือเจอเรื่องมาแบบทั้งการทำงานทั้งเบื้องหลังทั้งอะไรต่างๆที่แบบมันดาวมากจริงๆแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้าเราแบบไม่ลุกต่อมันก็คือไปต่อไม่ได้จริงแต่ว่ามันก็อยู่ที่คนรอบข้างเราด้วยอะไรเงี้ยแต่มันก็อยู่ที่ว่าเราก็ต้องกล้าที่จะพูดต้องแบบ
กล้าที่จะไปต่อต้องคือเหมือนต่อให้เขายื่นมือมาแต่ถ้าเราปิดกั้นคือเราก็จะอยู่คนเดียวแล้วเราจะจมอยู่กับความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยใช่แม้เราจะบอกว่าเราไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆมันก็คือเป็นนะมันเป็นนะจริงๆมันจะทำให้เราเข้าใจโลกยากแล้วมันจะกลายเป็นแบบเราอยู่แต่กับตัวเองแล้วจนไม่มีใครเข้าใจเราแล้วเราก็ไม่เข้าใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่พออันนี้ได้รู้เรียนรู้อะไรพวกเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่าคือการที่เราใจดีหรืออะไรที่เราเป็นดีๆอยู่แล้วมันนั่นคือสิ่งที่ดีอยู่แล้วเราก็เป็นของเราแหละแต่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนทั้งโลกได้เพราะว่าแต่ละคนมันนิสัยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราแค่เข้าใจว่าเราแค่มีหน้าที่ทำดีต่อไปนั่นแหละแต่แค่เขาจะทำอะไรตอบกลับมาเราแค่ต้องเข้าใจและยอมรับว่าเขาแค่เป็นคนนิสัยแบบนั้นเพราะว่าแบบโลกมันก็ไม่ได้แบบหมุนรอบตัวเราใช่คือแล้วบางทีเขาอาจจะไม่ได้ผิดอะไรด้วยนะเขาไม่ได้แค่เขาอาจจะแสดงออกคนละแบบกับที่เราหวังไว้เขาก็ไม่ได้คิดอะไรบางทีเขาอาจจะหวังดีก็ได้แต่ว่าคนเราแบบอาจจะหวังดีแบบสมมุติว่าคนเราโตมาไม่เหมือนกันใช่ไหมครับสมมุติว่าคนนึงแบบหวังดีโดยการที่อาจจะหวังดีด้วยความกดดันแต่จริงๆคือความหวังดีนะแต่คือเขาจะใช้ความกดดันเป็นนิสัยหรือคำพูดคำจาที่แบบรุนแรงแต่จริงๆเขาอาจจะพูดตรงไปตรงมาใช่แต่จริงๆคือใจเขาแบบเป็นคนจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีคนเรามันเซนซิทีฟก็จะโดนไปแล้วคิดมากหรือเจออะไรต่างๆมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเราแคร์หรือว่าจริงๆเขาแคร์เราแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอาจจะการกระทำแบบไม่ได้เหมือนกันอะไรก็เลยมันเลยเกิดแบบหลายเรื่องหลายความรู้สึกทำให้คนเราแบบนั่นแหละมีทะเลาะกันหรืออะไรต่างๆแต่ผมว่าทั้งหมดทั้งมวลคือต้องเข้าใจกันมันเลยจะทุกอย่างมันแบบไปด้วยกันได้เดินไปต่อได้เมื่อกี้ย้อนกลับไปที่นานี้บอกว่าก็คือบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเศร้าอาจจะเก็บไว้คนเดียวแต่ว่าก็โชคดีที่มีคนรอบข้างเนาะอาจจะยื่นมือเข้ามาถามว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยอยากรู้ไอ้การเปิดใจคุยตรงเนี้ยมันสำคัญยังไงบ้างอ่ะเลยว่าการเปิดใจคุยมันสำคัญตรงที่ว่าเราไม่ได้เก็บไว้คนเดียวแล้วแน่ๆอะไรครับมันคือการระบายสิ่งที่เราทุกข์อยู่ระบายสิ่งที่เราเสียใจพอการที่เราเก็บไว้คนเดียวมันทำให้เราแบบจมอยู่กับตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วการที่เรากล้าที่จะแบบไปช่วยเหลือหรือรับฟังเพื่อนผมว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะมันคือการที่แบบเหมือนดึงขึ้นมาอย่างน้อยถ้าเราลุกด้วยตัวเองไม่ไหวแต่มีคนดึงขึ้นมามันก็จะแบบเหมือนขี่หลังก็พากันเดินไปหรือว่าเดินเองแต่อย่างน้อยก็ได้ลุกขึ้นมาอันนี้ว่ามันสำคัญมากอย่างน้อยก็ช่วยให้เขาลุกเราอาจจะไม่สามารถแบกเขาไปถึงเส้นชัยเราอาจจะไม่สามารถเดินให้เขาได้เราจะไม่สามารถแบบบางคนอาจจะพาแบกขึ้นไปแต่แบบอาจจะเหนื่อยเองอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยเราทำให้เขาแบบออกมาจากจุดนั้นอะไรเงี้ยครับใช่อันนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญแบบต่อเรื่องความรู้สึกมากๆใช่แต่ทีนี้บางคนเขาอาจจะกังวลว่าเพื่อนอาจจะไม่เข้าใจปัญหาเราหรอกคืออยากเล่านะแต่ว่าเล่าไปเขาก็คงไม่เข้าใจอะไรเงี้ยจริงๆอย่างตัวนั้นเองจะเป็นคนแบบว่าแบบชอบพูดกับเพื่อนแบบเล่ามาเถอะอะไรเงี้ยแบบบอกมาเถอะจริงๆแค่เล่ามาเถอะแบบเข้าใจไม่เข้าใจไม่เป็นไรขอแค่เล่ามาอะไรเงี้ยแค่เล่ามาบางทีแบบอาจจะเข้าใจก็ได้อาจจะพบเจอปัญหาเดียวกันก็ได้บางทีเราอาจจะแลกแบบแชร์ประสบการณ์กันก็ได้อะไรเงี้ยขอแค่แบบคุณเล่ามาเถอะอะไรเงี้ยครับถ้าไม่เล่าแบบก็เก็บไว้เงี้ยคนเดียวนะมันไม่ดีหรอกแล้วจริงๆการได้ระบายออกมาเนาะมันก็ทำให้เราอาจจะโล่งขึ้นใช่หรือความจริงคนที่มารับฟังเราบางทีเขาอาจจะไม่ต้องแนะนำอะไรก็ได้นะแค่เขารับฟังอ่ะบางทีมันก็ทำให้รู้สึกดีเราแค่ได้ระบายแล้วอ่ะเราแค่ได้แบบได้พูดอะไรบางอย่างที่แบบอยู่ในใจแล้วอ่ะใช่อันนี้อยากชวนถามเพิ่มนิดนึงคือหลายๆครั้งตอนนี้เราอยู่ในช่วงวัยประมาณ20-30เนาะหลายคนก็จะบอกว่าเนี่ยอายุ20เองเครียดอะไรเยอะแยะเดี๋ยวโตไปมีเรื่องเครียดเยอะกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยสำหรับนันนี้คิดว่าไงบ้างในวัยนี้จริงๆมันก็มีเรื่องเครียดเยอะเนาะที่นันนี้ว่าคนเราเรื่องเครียดไม่เหมือนกันไม่ต้องวัย20หรอกตั้งแต่5-6 ขวบแล้วอะสมมุติ5-6 ขวบคนเรามันเจอเรื่องเครียดไม่เหมือนกันเด็กสมมติต่อไงก็ต่อไม่ได้วาดรูปไงก็วาดไม่สวยระบายสีไงก็วาดระบายสีไม่สวยจนแล้วแต่วัยเด็กสมมติเรื่องเรียนเรื่องอะไรมันมาเรื่อยๆถูกไหมครับเราไม่สามารถนี้ยิ่งการแข่งขันใช่พอมีการแข่งขันสูงผมว่ามันทุกวัยมันเครียดได้หมดอะเราไม่สามารถแบบไปจัดได้ว่าวัยนี้ต้องมาเครียดมากกว่าอะไรเงี้ยไม่งั้นโหวัยหลักร้อยก็ต้องเครียดหลักร้อยมันไม่ใช่อ่ะซึ่งไหมครับมันผมว่าแต่ละวัยความเครียดมันไม่ได้แบบแปรผันตามอายุเนาะจริงๆมันบางทีเด็ก15-16อาจจะเครียดมากกว่าวัย30ก็ได้คนเรามันอยู่ที่ความคิดแบบคิดมากคิดน้อยแล้วก็ความชิลของแต่ละคนมากกว่าใช่ผมว่า
แล้วอย่างของไหนนี่เองตอนเนี้ย20 27อย่างเงี้ยมันมีความเครียดมีความรับผิดชอบต้องมากขึ้นกว่าตอนช่วงวัย20มั้ยของนั้นใช่ด้วยความที่เราเห็นโลกมากขึ้นอันนี้เห็นโลกมากขึ้นแล้วอันนี้รู้สึกว่าด้วยความที่เราเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้นเราต้องรับผิดชอบครอบครัวเราต้องดูแลอะไรบางอย่างเราต้องอะไรครับแบบแล้วเราก็รู้ว่าเราควรทำยังไงในหน้าที่การงานถึงแม้เราจะรู้เลยว่าเราเหนื่อยนะเราเหนื่อยจังแต่คือก็ต้องแบบสู้อะครับเราถ้ามันไม่สู้มันแบบมันจะไม่ก้าวหน้าผมว่าทุกคนเลยเอาจริงๆมันคือผมใช้คำว่าสู้แล้วกันแบบถ้าเราไม่เดินต่อไปข้างหน้าคือยังไงเราก็จะอยู่แต่กับที่แล้วเราก็จะไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรบ้างต่อให้มีทางแยกไป100 ทางอ่ะแต่คุณเลือกไปทางหนึ่งคุณก็คือเดินไปข้างหน้าใช่จริงๆคือคำว่าสู้ของนายนี้ในที่นี้มันก็คือเหมือนใช้ชีวิตต่อไปแต่ละคนก็อาจจะมีเงื่อนไขต่างกันแล้วมันจะมีอีกที่ว่าคำถามคือเราจะเดินไปข้างหน้าแล้วเราแบบจะรู้ได้ไงไปถูกทางหรือผิดทางแต่การที่เราไปถูกทางหรือผิดทางมันคือประสบการณ์ที่เรารู้ว่านี่แหละคือการที่เราทำผิดอย่างนี้ก็เคยทำผิดมาหลายเรื่องเลยครับแต่มันคือการที่เนี่ยมันคือเหมือนเราเก็บแบบ EXP ที่เก็บประสบการณ์ที่ทำให้เราโตขึ้นอ่ะจริงๆนะแล้วอันนี้จะบอกว่าเวลามันเดินตลอดถูกไหมครับเวลามันเดินตลอดแต่มันคนจะชอบบอกมันสายไปแล้วอะไรแต่อันนี้สำหรับอันนี้ไม่เคยมองว่ามันสายไปเลยแบบสำหรับอันนี้แบบไม่เคยมองว่าทุกอย่างบนโลกนี้มันสายเพราะว่าเราแค่เราแบบตื่นมาแล้วเราใช้ชีวิตคือเหมือนเราก็กำลังไปข้างหน้าอยู่ไม่ว่าจะช้าจะเร็วอะไรเงี้ยสมมุติว่าเด็กสมมุติว่าถ้าพูดถึงวัยเรียนสมมุติว่าแบบคุณจะต้องสอบอะไรเงี้ยต่อให้คุณมาอ่านหนังสือสอบ2 วันสุดท้ายอ่ะนั่นคือคุณก็ได้อ่านแล้วคุณก็รู้อะไรแค่2 วันสุดท้ายแต่คุณก็มีความรู้ที่ไปสอบอะไรเงี้ยหรือแค่แบบคุณไปผิดทางคุณได้ทำลองผิดลองถูกอ่ะมันก็เหมือนแบบผมว่าทุกเจนทุกวัยครับแบบอย่างที่เราเคยเห็นมาแบบนักวิทยาศาสตร์ผิดเป็น100 ครั้งอ่ะสำเร็จครั้งเดียวก็คือสำเร็จนะครับอยู่ที่ว่าคุณท้อไม่ท้อจริงๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดีและควรมีก็คืออย่างน้อยในวันที่ทดลองทำสิ่งนั้นลองใช้ชีวิตเหล่านั้นมันคงดีถ้ามันมีคนอยู่แบบเคียงข้างเรานะคอยรับฟังคอยใช่ครับจริงคนรอบข้างก็เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่สำคัญมากๆไม่ว่าจะครอบครัวหรืออะไรต่างๆคือในนี้ก็เห็นนะบางคนเขาจะแบบมีปัญหากับครอบครัวอะไรเงี้ยติดเพื่อนหรืออะไรหรือเพื่อนหรือแต่คือบางทีจะบอกว่าแบบทั้งหมดทั้งมวลมันเราก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวขนาดนั้นหรอกคือในนี้เชื่อว่ามันจะต้องมีใครสักคนที่เขาแบบแคร์และเป็นห่วงเราอะไรเงี้ยอย่างน้อยถ้าไม่มีใครจริงๆอ่ะขอแค่เราแบบรักตัวเองให้มากจริงๆครับอย่าไม่รักตัวเองอย่าทำร้ายตัวเองอย่าอะไรอย่าคิดแบบไม่ดีกับตัวเองขออย่างน้อยเราให้กำลังใจตัวเองอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เราให้เราแล้วอ่ะมันไม่ได้ว่าเราตัวคนเดียวแบบว่าฉันไม่เหลือใครเลยแต่จริงๆคือเราก็ยังมีตัวเราเองที่แบบต้องไปนะใช่เรายังมีเราที่แบบเรารู้จักตัวเองดีที่สุดเราเข้าใจตัวเองดีที่สุดแล้วเรารู้ว่าเราเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือฟังนานี้แล้วนึกถึงเป็นเหมือนเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งครับคือแอปนี้ชื่อว่าแอปสติครับคือบางทีสมมุติเราอาจจะมีเรื่องหนักใจอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเราอาจจะไม่สนิทกับครอบครัวหรือตอนนั้นเพื่อนเราอาจจะไม่ว่างอะไรก็ตามแต่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเหมือนแอปเนี่ยครับมันสามารถ tracking อารมณ์ความรู้สึกของเราได้เหมือนเป็นอีกเครื่องมือนึงโอ้ดีเลยนะแล้วก็ที่ดีอีกอย่างนึงคือมันมีฟังก์ชันในการเหมือนกับว่าเราสามารถกดโทรไปแล้วเขาจะมีอาสาสมัครในการรับฟังให้เราเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เราระบายครับแล้วก็นอกจากนี้คือไอ้ตัวแอปเนี่ยฮะยังใช้งานได้แบบ24 ชั่วโมงก็คือสามารถใช้ตอนไหนก็ได้แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยใช่ครับแล้วก็ตอนโทรไปถึงระบายเนี่ยจะเป็นการพูดคุยแบบวันออนวันด้วยสมมติคนไม่กล้าเจอหน้ากันเลยแต่แค่โทรไประบายบางอย่างก็จะดีขึ้นแล้วแต่นี่เชื่อว่าเขาจะให้คำปรึกษาที่ดีด้วยถ้าแบบเป็นอะไรเงี้ยโดยตรงใช่คือส่วนตัวยังไม่เคยลองใช้เองเหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะที่มีสิ่งนี้อย่างน้อยตอนนั้นเพื่อนเราอาจจะยุ่งอยู่เขาอาจจะมีเรื่องเครียดของเขาอยู่ทุกคนอาจจะมีเรื่องเครียดของแต่ละคนที่ไม่แต่อย่างน้อยมีนี่เราก็เหมือนแบบมีบางอย่างที่คอยจะซัพพอร์ตเราละหนึ่งอย่างอะไรเงี้ยดีนะครับดีแล้วก็เมื่อกี้ชอบที่ไหนนี้บอกว่าเหมือนเราไม่ต้องเห็นหน้ากันอะไรเงี้ยบางทีการเล่าการเล่าเรื่องให้คนที่เหมือนคนแปลกหน้าอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ตัดสินเราเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันเนาะโอเคครับทีนี้ปัญหาคือบางทีไอ้ความหนักใจหรือหลายๆอย่างที่เป็น
ความเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับเราเนาะบางทีก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนรอบข้างเราใช่บางทีเราต้องสลับบทบาทจากคนเล่าเป็นผู้รับฟังใช่ซึ่งอยากรู้ว่าแล้วนายนี้เคยแบบรับบทเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างงี้ไหมเป็นคนรับฟังบ่อยนะแต่อันนี้จะบอกทุกคนว่าไม่เคยจะมาสอนแล้วไม่สามารถสอนใครได้จริงเพราะว่าทุกคนต้องลองไปเจอเองอันนี้ไม่ได้แบบว่าคุณต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่สามารถไปแบบจับทุกคนเดินตามทางอะไรได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคือแค่เราแค่ให้คำแนะนำที่แค่ประสบการณ์ของเราอะไรเงี้ยครับแบบแค่เรารับฟังแล้วแบบเราแบบเขาโอเคไหมอะไรเงี้ยแค่นั้นแล้วเราก็ให้คำปรึกษาก็รู้สึกว่าแค่นั้นเองจริงผมรู้สึกว่าแค่นั้นเราเห็นเขาก็สบายใจขึ้นละอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ตัวคนเดียวอะไรเงี้ยผมว่าการให้กำลังใจกันทุกวันนี้ก็เป็นแรงผลักดันแบบให้เราขับเคลื่อนต่อใช่แบบแค่เราแบบไม่ไปว่าเขาไม่ไปซ้ำเติมไม่ไปอะไรเงี้ยขอแค่เราเป็นกำลังใจให้กันอย่างล่าสุดที่มีคอนเสิร์ตเนาะเข้าใจว่าเหมือนบนเวทีเหมือนอย่างสกายเนาะขึ้นเวทีด้วยกันเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยการเต้นหรือการร้องเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัดเลยใช่แต่ว่าเขาเห็นว่ามันเป็นเหมือนเป็นความฝันของนานิเขาก็เลยอยากลองทำแล้วนานิได้แบบแนะนำอะไรเขาบ้างไหมในเรื่องนี้นานิพูดกับสกายตลอดว่าทำได้มันทำได้จริงๆมันนานิจะพูดว่านี่มันคือคอนของเรามันคือตัวเราเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบไม่ว่าจะสกายจะทำอะไรไปก็คือตัวสกายทุกคนจะรักและเข้าใจในตัวที่สกายเป็นแบบมันไม่ใช่คือคำว่าคอนเสิร์ตครับมันไม่ได้มีกฎหมายที่มาตั้งว่าคุณต้องเต้นได้เต้นสวยเต้นเก่งต้องร้องเพลงแบบโอ้โหแต่ทุกคนเขามาดูด้วยความที่แบบดูด้วยความเป็นนานิสกายอ่ะใช่เขามาดูในสิ่งที่เราเป็นกันเขามาดูที่เราอยากถ่ายทอดให้เขาดูสกายก็คือสกายนานิก็คือนานิสกายเขาเป็นตัวเองที่เขาพร้อมจะเป็นตัวเองให้ 100% แล้วสุดท้ายนานิก็เห็นว่าแบบเนี่ยสิ่งที่สกายทำก็คือออกมาดีแบบดีมากๆเลยแบบด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแบบทุกคนแฮปปี้ทุกคนแบบยิ้มแย้มอะไรเงี้ยไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลยอะไรเงี้ยถึงคนมากก็อาจจะแบบเขาอาจจะแค่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่เขาก็แบบคนเรามันหลากหลายความคิดอยู่แล้วครับเราไม่สามารถไปบอกให้ทุกคนชอบเราได้ทั้งโลกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเราแบบก็อย่าไปอะไรเลยอะไรเงี้ยเราแค่ทำในสิ่งที่เรามีความสุขก็พอจริงๆเพราะฉะนั้นแบบให้กำลังใจสกายตลอดแล้วสุดท้ายสกายเขาก็ทำได้ดีมาโดยตลอดตั้งแต่ซ้อมอยู่แล้วด้วยนี่คือวิธีการที่นานิให้กำลังใจสกายเนาะก็คือแค่บอกว่าก็แค่เป็นตัวเองเหมือนเราต้องเชียร์อัพกันทั้งคู่ถ้าเราไม่แบบเลือกที่จะเดินไปด้วยกันแบบทิ้งคนนึงไว้ข้างหลังแล้วทำไปข้างหน้าเองมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ไปด้วยกันอ่ะอันนี้ลองถามแบบนี้ว่าสมมติถ้าตอนนี้ครับมีเด็กอายุประมาณสัก20ต้นๆอะไรเงี้ยเดินมาเจอนานิเนาะในฐานะรุ่นพี่อย่างเงี้ยครับแล้วสมมติเขากำลังกดดันมากรู้สึกว่าทุกวันนี้โลกมันต้องแข่งขันกันเราต้องทำให้ดีเราต้องเป็นที่หนึ่งเราต้องเพอร์เฟกต์เพื่อให้มีงานเพื่ออะไรก็ตามอะไรเงี้ยนานิจะบอกเขาว่าไงจริงๆคือนานิเข้าใจว่าทุกคนบนโลกเนี่ยอยากทำสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่แล้วแต่ถ้าในโลกความเป็นจริงอ่ะมันยากในการที่เราจะเป็นตัวเองแบบ 100% แล้วได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบแต่ว่าจริงๆอย่าไปกดดันตัวเองมากคือกดดันได้เป็นแรงผลักดันได้แต่ว่าอย่าไปแบบมันคือการทำร้ายตัวเองอย่างหนึ่งอ่ะทำไปได้เลยในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอ่ะแบบว่าสมมุติเราอยากเป็นนั่นเป็นนี่สมมุติเราอยากเป็นนักกฎหมายอ่ะเป็นนักกฎหมายแต่จะบอกว่าอย่างที่อันนี้บอกคือบนโลกนี้มันไม่มีคำว่าสายเกินไปจริงๆสมมุติว่าคุณสอบสมมุติคุณไปสอบแล้วแบบสอบไม่ผ่านอ่ะ2 ปีแล้วแต่ว่าแบบมันก็ยังไม่สายอ่ะคือถ้าใจเรายังรักอยู่อ่ะคือคุณก็ยังทำแล้วคุณแบบนี้ไม่คนรอบตัวเลยแบบว่าอยากเป็นนั่นเป็นนี่อ่ะแต่แบบก็แต่เห็นว่าเขาสู้ตลอดนะครับเห็นว่าทุกคนสู้ตลอดสุดท้ายเขาก็ทำได้ใช่แค่ทุกอย่างมันใช้เวลาทุกอย่างมันไม่มีใครแบบมันมีแต่มันมีส่วนน้อยแบบมันไม่มีใครทุกคนบนโลกที่แบบทำ1 ครั้งแล้วสำเร็จเลยทำ1 ครั้งแล้วสำเร็จเลยไงอย่างกว่านี้จะแบบมาแบบทุกวันนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าตัวเองว่าสำเร็จนะแต่ก็ทำให้ตัวเองมีความสุขกว่าจะขนาดนี้ได้ก็แบบได้เรียนรู้เหมือนเก็บประสบการณ์เก็บ EXP ได้เจอเรื่องราวมากมายที่แบบมีทั้งเรื่องเสียใจเรื่องทุกข์แต่ว่าตรงนี้แหละมันทำให้เราโตขึ้นและตั้งใจขึ้นและเรารู้จุดบกพร่องเราที่เราควรแก้ไขอะไรเงี้ยในนี้จะบอกว่าบนข้างหน้าอะไรเงี้ยมันเจอเรื่องเสียใจอยู่แล้วแต่ก็แบบล้มได้นะแบบนอยได้ร้องไห้ได้แต่ขอแค่แบบท
ถ้าลุกไวก็ดี ถ้ายังไม่พร้อมลุกก็ไม่เป็นไรแต่ขอแค่แบบอย่าทิ้งมันไปใช่ทำในสิ่งที่แบบที่คุณชอบนะอะไรเงี้ยแบบโลกมันยังหมุนตลอดมากี่ร้อยล้านพันปีเลยอ่ะมันยังไม่หยุดให้เราเลยถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราก็แบบเรามีเวลาสั้นกว่าโลกอีกเพราะฉะนั้นอย่าไปรีบหยุดเลยเรารีบทำในสิ่งที่เราทำได้แบบตอนนี้มีแรงก็ทำไปเถอะอะไรเงี้ยครับใช่โลกมันหมุนมาตั้งนานแล้วมันยังไม่หยุดเลยโลกมันยังไม่หยุดเลยอ่ะโลกมันแบบหมุนเพื่อให้เรามีชีวิตด้วยซ้ำอ่ะเรายังโลกมันยังไม่ท้อเลยมันอาจจะท้อแต่มันก็ยังมันอาจจะท้ออาจจะเหนื่อยนะแต่มันก็หยุดไม่ได้โอ้แต่ฉันหยุดไม่ได้เพราะฉันต้องคอยดูแลคนอีกนับหมื่นล้านคนอะไรเงี้ยถูกว่าใช่ก็แต่ว่าก็คือก็อย่าเพิ่งหยุดก็ลองไปแต่ว่าก็อย่ากดดันมากเกินเหมือนที่นายบอกใช่อย่ากดดันมากเกินเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าลืมหาความสุขให้ตัวเองอย่าลืมแบบให้ความรักกับตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยครับใช่นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดกำลังใจแบบเรื่องความรู้สึกตัวเองในใจที่สุดนี่แหละผมว่ามันคือสิ่งที่แบบสำคัญที่สุดถ้าเราแบบหยุดเมื่อไหร่คือทุกอย่างคือจบเลยเพราะฉะนั้นเราแบบพักได้แต่ไปต่อครับกำลังใจมันสำคัญจริงๆเนาะเหมือนเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองด้วยหรือบางทีในนี้บอกว่าก็อย่างตอนจะขึ้นคอนเสิร์ตก็เหมือนผัดกันให้กำลังใจกับสกายเนาะโลกอาจจะมีพระอาทิตย์กับพระจันทร์เป็นเพื่อนก็ได้แบ่งกันถูกไหมโอเคครับแต่ทีนี้ในนี้ฮะคือบางทีเนี่ยอาจจะเราเองอาจจะอยากเรียกว่าอาจจะอยากช่วยอาจจะอยากรับฟังคนอื่นเนาะแต่เราอาจจะไม่รู้ว่าเราควรเข้าหาเขาหรือควรรับฟังเขายังไงซึ่งวันนี้ครับทาง Maybelline New York เนี่ยมี5ขั้นตอนที่เรียกว่า Brave Talk มี5ขั้นตอนง่ายๆที่เชื่อว่าเอาไปปรับใช้ได้เดี๋ยวลองเล่าให้นานี่ฟังดูเนาะว่ามีอะไรบ้าง5ขั้นตอนนี้เนาะคือเรียงไปเลยคืออย่างตัว B เนี่ยมาจากคำว่า be present ก็คือเข้าหาก็สมมุติเราเจอเพื่อนเราหรืออาจจะแฟนหรืออาจจะพี่น้องเราเขาเครียดอยู่ก็เข้าหาเขาเนาะใช่ถัดมาคือตัว R เนาะคือ right setting ก็คือเข้าห้องในที่นี้คือหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการคุยกันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรใช่ให้สมมุติไปคุยที่แบบคนเยอะก็อาจจะไม่มั่นใจไม่กล้าพูดไม่กล้าเล่าB R และตัว A เนี่ยก็คือ ask question เนาะก็คือถามคำถามเปิดใจคุยกันถัดมาคือตัว V ฮะก็คือ validate feelings ครับหรือว่าเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายเนาะวันนึงพอเรารับฟังแล้วบางทีต้องไม่ได้ฟังแค่สิ่งที่เขาพูดแต่ต้องเข้าใจเขาด้วยว่ารู้สึกยังไงครับและตัวสุดท้ายก็คือตัว E เนาะซึ่งตัว E เนี่ยย่อมาจาก encourage action นะครับซึ่งหมายถึงว่าบางทีเนี่ยปัญหาที่เพื่อนเจอเราเองก็อาจจะช่วยไม่ไหวเราอาจจะไม่รู้วิธีแต่เราก็สามารถแนะนำเพื่อนของเราเนี่ยไปยังแหล่งช่วยเหลือได้เนาะซึ่งอาจจะแนะนำเขาไปหาทั้งนักจิตวิทยาหรือว่าจิตแพทย์รวมถึงเดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชันเยอะมากอย่างที่ความจริงตอนต้นรายการเราก็พูดถึงแอปสติไปเนาะก็จริงๆถ้าเราช่วยเองไม่ได้เราก็ยังสามารถแนะนำเพื่อนไปยังเนี่ยแหล่งช่วยเหลือได้เหมือนกันซึ่งฟังคู่มือนี้แล้วอย่างนั้นนี่เองคิดเห็นยังไงบ้างจริงๆมันใช่ทั้งหมดคือใช่หมดเลยนะมันสำคัญหมดเลยทุกข้อเรื่องความส่วนตัวเพราะคนเรามันนิสัยไม่เหมือนกันครับบางคนอาจจะชอบคุยที่แบบส่วนตัวมากจริงแล้วฉันถึงจะพูดหมดอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะก็คงไม่อยากไปร้องไห้สมมติถ้ามันแบบไม่อยากต่อหน้าคนอะไรเงี้ยสิ่งสำคัญที่สุดก็นั่นแหละครับความเข้าใจอยู่ที่ว่าเราเข้าใจน้อยเข้าใจมากแค่ไหนหรือการช่วยเหลืออะไรเงี้ยจะบอกว่าแค่การที่เราไปรับฟังนั่นคือการช่วยเหลือแล้วอะไรเงี้ยใช่มันคือก็จริงนะจริงมันคือการช่วยเหลือเลยนะครับมันคือการที่แบบเราช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยเราแบบเราไม่ทิ้งกันนะอะไรเงี้ยเราแบบก็คงจะดีถ้าเราได้แชร์เราก็ได้รับฟังกันเยอะๆเนาะใช่ครับซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างวันนี้ที่ได้มารับฟังนานี้ก็ดีใจมากๆเหมือนกันครับโอเคทีนี้ใช้ชีวิตวัย20มา7ปีเต็มๆเนาะ7 ปีครับแต่ว่านานี้ก็ยังให้คะแนนความเป็นผู้ใหญ่ของตัวเองอยู่แค่ครึ่งนึงคือ5 เต็ม 10ใช่อยากรู้ว่าแล้วมันหายไปไหนอีก5ฮะหรือว่ามันทำไมมันถึงยังแค่5อยู่ครับก็นานี้ชอบรู้สึกว่าไอ้ความเป็นเด็กของเรามันคือความสุขที่ความสุขอ่ะมันเป็นเมมโมรี่ที่เราไม่อยากให้มันหายไปแล้วก็อยากให้มันอยู่กับเรามันคือรอยยิ้มที่เราแบบสะสมมาเก็บมาแล้วความเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นแค่แบบสิ่งที่เราต้องทำเฉยๆไม่รู้ว่าความเป็นผู้ใหญ่มันคืออะไรอ่ะผมก็ไม่รู้แล้วความเป็นเด็กมันคืออะไรผมว่าทั้งหมดทั้งมวลผมเลยให้อย่างละครึ่งผมไม่สามารถบอกว่าฉันเป็นผู้ใหญ่ 100% อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นแค่ตัวเลขมากำหนดว่าคุณโตแล้วคุณเลยต้องเป็นผู้ใหญ่แต่อันนี้แบบไม่ค่อยแบบตัดสินด้วยอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยตัดสินกันด้วยอายุแล้วบางทีความคิดเด็กอาจจะโตกว่าก็ได้อะไรเงี้ยแค่สิ่งที่เราทำอยู่มันอยู่ในสิ่งที่มันถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ไม่เคารพกฎเกณฑ์เคารพคนอื่นเนาะแค่นั้นก็พออะไรครับแปลว่านายนี้ในสมมติในวัย30-40ก็ยังอาจจะเป็นคะแนน5 เต็ม 10อยู่คิดต้องเป็นอย่างนั้นคิดว่าต่อให้ไป40อะไรเงี้ยแต่นี้คิดว่ามันความสุขของเราที่เคยเป็นมายังไงอ่ะสมมุติว่าอันนี้ชอบตุ๊กตาตัวนี้มากในวัยเด็กทุกวันนี้โตมา27 ปีก็ยังชอบอยู่เลยก็แปลว่าความเป็นเด็กเราไม่ได้หายไปใช่อะไรเงี้ยจนเรามาโตเป็นผู้ใหญ่เราอาจจะเจอสิ่งที่ชอบในวัยโตแบบจะได้ชอบความท้าทายมากขึ้นที่ได้การเป็นผู้ใหญ่เราได้ทำอะไรเงี้ยแต่ว่าความเป็นเด็กเราก็ไม่ได้หายไปแต่ความเป็นผู้ใหญ่เราก็ค้นพบเจออะไรใหม่ๆมากมายมากขึ้นมันก็คือการเรียนรู้แล้วแบบไปพร้อมๆกันเหมือนที่นี้บอกก็คือเก็บ EXP แหละเก็บ EXP มันไม่ได้หายไปมันคือหลอด EXP ที่เต็มแล้วก็ไปเรื่อยๆซึ่งมันก็ไม่มีวันแบบลิมิตครับมันคือแบบอัพเลเวลไปแค่นั้นเองแล้วมีอะไรที่นายนี้แบบสูญเสียไปเพราะการเติบโตบ้างไหมเช่นสิ่งนี้เคยชอบเดี๋ยวนี้ไม่ชอบแล้วหรือว่าอะไรที่มันเสียไปเพราะการเติบโตบ้างไม่เคยมีไม่ชอบแต่ว่าเคยมีแต่สิ่งที่ชอบแล้วทำไปแล้วก็เสียใจหรือว่าไม่ชอบแล้วก็ทำไปก็เสียใจเนี่ยแต่มันคือการเรียนรู้ครับแบบว่าเราทำไปแล้วเราสูญเสียเราทำไปแล้วเราแค่จะรู้สึกไม่ชอบที่สุดคือรู้สึกว่าตัวเองจะต้องเสียใจก็เขียนในนี้ด้วยเรื่องที่ยากที่สุดคือรู้สึกว่าเรื่องที่รู้ว่าต้องใช่เรื่องที่รู้ว่าเราอนาคตเราต้องสูญเสียอะไรบางอย่างเราต้องสูญเสียอะไรเงี้ยหลักๆพูดง่ายๆตรงๆก็คือเราสูญเสียแบบคนเรามันไม่ได้อยู่ไปตลอดกาลเลยเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าวันหนึ่งมันต้องจากนั่นคือเรื่องที่เรารู้แล้วเราก็เสียใจแต่แค่ต้องเข้าใจมันอะไรเงี้ยใช่หรือทำสิ่งที่ชอบและทำไม่ได้เสียใจนะแต่ก็ได้รู้ละได้ลองทำละแต่ก็ไม่ได้เลือกชอบเพราะฉันได้ทำสิ่งที่ฉันชอบแล้วอะไรเงี้ยแล้วฉันแฮปปี้แต่ก็รู้ว่าเราทำแบบไม่ได้แบบสำเร็จไม่ได้หมายความว่าในอนาคตจะไม่สำเร็จก็มีโอกาสให้ทำอีกใช่แล้วทุกวันนี้ถ้าสมมติพบเจอกับการสูญเสียอะไรสักอย่างสมมติเหตุการณ์ง่ายๆสมมติว่ามีตุ๊กตาตัวหนึ่งเราชอบมากแต่เราพกออกมาแล้ววันหนึ่งมันหล่นมันหายไปอย่างเงี้ยมีแล้วครับมีแล้วจะรับมือยังไงกับสถานการณ์นี้คืออันนี้มีตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ก็ชอบมากและสำคัญมากลิมิเต็ดด้วยโอเคใช่จำได้เลยแล้วคราวนี้ก็จะขนย้ายเลยครับแต่ตอนนั้นเหมือนมีเซนละตอนนั้นก็บอกเราว่าประมาณแบบเฮ้ยตุ๊กตาตัวนี้แบบไว้ข้างหน้าหรือข้างในดีอะไรเงี้ยกลัวมันจะหล่นหายตัวนี้สำคัญมากสุดท้ายก็หายจริงก็รู้สึกแบบเข้าใจมันอะรู้สึกว่าไม่เป็นไรบางทีคือเสียใจนะแต่ว่าบางทีแบบน้องอาจจะอยู่กับเรามานานแล้วก็ได้น้องอาจจะอยากไปผจญภัยแล้วก็ได้อะไรเงี้ยน้องอาจจะอยากไปผจญภัยแล้วก็ได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรครับบางอย่างมันเสียไปแล้วเราไม่สามารถเอากลับคืนมาได้จริงๆครับเราไม่สามารถแบบมีเครื่อง time machine แล้วแบบย้อนเวลากลับไปได้เลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันคือการเรียนรู้มันก็อาจจะเรียนรู้ที่แบบเราอาจจะรักษาน้องไม่ดีเองทำให้น้องหล่นหายไปอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆกับคนก็อาจจะเหมือนกันเนาะเหมือนกันจริงๆเรื่องเวลาเรื่องอะไรทุกอย่างจริงๆนะแบบอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่กล้าที่จะไปคุยตอนนี้เวลามันเดินเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้ววันนึงเขาหายไปแล้วจริงๆมันยากนะมันยากที่จะกลับมานะอะไรเงี้ยใช่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันทั้งคนในครอบครัวเองหรือเพื่อนที่ทุกอย่างเลยนะถ้าเราไม่ทำตอนนี้หรืออะไรเงี้ยคือตอนนี้อาจจะยังไม่กล้าแหละแต่ก็ฮึบอีกไปสักนิดนึงแล้วกันแต่บางทีอีกนิดนึงมันก็อาจจะเป็นเวลาที่สำคัญที่แบบไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยคือถ้ามีอะไรทำให้ดีกันและกันตอนนี้หรืออะไรต่างๆแบบทุกเรื่องทุกอย่างครับถ้าแบบทำได้แบบอันนี้แนะนำแบบอยากให้ทำนะอะไรเงี้ยเพราะว่าคือทุกอย่างเวลามันเดินแล้วมันไม่หยุดหมุนจริงแหละแต่ว่าเวลาของคนเราเองมันมีจำกัดโดยที่เราไม่รู้ใช่อย่างนายนี้เองคือบอกรักคุณแม่บ่อยไหมฮะบอกบ่อยอย่างนี้อาจจะเป็นไม่ค่อยกล้าบอกจริงๆก็เป็นอันนี้เป็นคนไม่ค่อยกล้าบอกเหมือนกันทุกวันนี้ก็ถ้าแม่พิมพ์อะไรมาเราก็จะให้แม่กลับเท่าเดิมใช่ใช่ใช่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีเวลาให้แม่แหละแต่เรารู้หรือน้องชายอะไรเงี้ยที่ไหนนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้แต่ก็พยายามแบบ
ให้เท่าที่ให้ได้หรือคนใกล้ตัวคนรอบข้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นพยายามแบบทำสิ่งดีๆให้เขาอะอย่างน้อยถึงแม้เราจะไม่ได้เจอกันแต่ขอให้จดจำกันในทางที่ดีก็พอสิ่งดีๆพอให้เขาได้มีความสุขกับเราใช่แค่นั้นเองโอเคฮะก็ดูรู้จักโลกรู้จักชีวิตมากขึ้นเยอะเนาะในช่วงวัยถ้าพูดถึงโตมา27 ปีอะคือถ้าย้อนกลับไปอายุ20อะยังไม่ได้รู้จักอะไรมากเท่านี้อาจจะยังกลัวกว่านี้ใช่กลัวแล้วแบบเจอแบบทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันทำไมฉันถึงเสียใจทำไมฉันต้องเสียใจทำไมฉันต้องโดนเรื่องแบบนี้โตมาเรื่อยจนเราเข้าใจเนาะอะไรแต่ว่าสุดท้ายคนเรามันเจออะไรมาไม่เหมือนกันเราแค่ให้คำแนะนำได้แต่ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ชีวิตยังไงแล้วเราไปเจออะไรยังไงผมว่าแบบทุกเจนทุกวัยมันโตมาไม่เหมือนกันจริงๆครับมันแบบสังคมเปลี่ยนมันเปลี่ยนเรื่อยๆมันเปลี่ยนเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราให้คำแนะนำเด็กได้แต่เราไม่สามารถไปสอนให้เขาต้องมาเดินตามรอยเราได้บอกได้ว่าเราเจอมายังไงแต่ว่าเขาจะไปใช้ยังไงก็ใช่เพราะไม่งั้นแบบโลกนี้มันคงจะเป็นไปตามยุคผู้ใหญ่ที่เขาเคยตั้งมาไปหมดอะไรเงี้ยสมมุติว่าตึกมันเคยสี่เหลี่ยมมันตลอดมันก็ต้องสี่เหลี่ยมตลอดไม่ใช่สุดท้ายสมัยนี้มีสามเหลี่ยมวงกลมอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดใช่ไหมครับเพราะว่าทุกอย่างมันแบบเจออะไรใหม่ๆเรื่อยๆอันนี้เลยคิดว่าแบบให้คำแนะนำกันได้แต่เราไม่สามารถสอนกันได้ 100% จริงวันนี้ในวัย27มีอะไรที่อยากลองทำอีกบ้างฮะในแบบสอบถามคิดว่าอยากลองเยอะมากมียกตัวอย่างเช่นไม่รู้ในอนาคตจะเจออะไรเยอะไหมก็อยากทำอะไรที่ไม่เคยทำสมมุติว่าง่ายๆแบบเราอาจจะเริ่มจากอยากทำอาหารให้เก่งขึ้นอะไรเบสิกอาจจะแบบฉันเป็นคนตื่นตี 5แล้วไม่เคยสดชื่นสักทีเลยอะไรเงี้ยอยากตื่นตี 5แล้วสดชื่นแบบโอ้โหเฟสมากเลยหรืออาจจะยองแบบอยากเริ่มเก่งดนตรีให้มากขึ้นทำเพลงให้เก่งรู้สึกฟังโน้ตนั้นโน้ตนี้ชัดหรืออะไรเงี้ยมันเริ่มจากอะไรรอบตัวง่ายๆอาจจะแบบพูดรักน้อยเกินไปอยากบอกรักมากขึ้นอยากให้ความรักกับคนรอบตัวมากขึ้นให้อะไรเงี้ยครับอยากรับสิ่งดีๆมากขึ้นอยากไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ทุกอย่างมันจะไปค้นพบเจออะไรใหม่ๆหมดเลยแล้วระหว่างทางมันจะเจอปัญหาด้วยซึ่งปัญหานั้นเราก็จะทำให้เราเติบโตขึ้นหมดเลยเป็น challenge มันเหมือนแบบสมมุติว่าวันนี้เราจะไปทำจานไงให้มันเป็นวงกลมวันนี้อาจจะได้สี่เหลี่ยมจนวันนึงมันเป็นวงกลมอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เสร็จตรงนี้ปุ๊บอาจจะแบบเลือกวนเดินกลับมาแล้วไปอีกทางนึงวันนี้ฉันจะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยผมว่าบนโลกนี้มันแบบโคตรจะอิสระเราจะทำอะไรก็ได้มีอะไรให้ทำมากมายอะไรเงี้ยเยอะมากบนโลกนี้ที่เราไม่รู้อะไรเงี้ยครับในป่าในเขาเราไม่รู้ว่าจริงๆมีสัตว์อะไรด้วยจริงๆถ้าเราไปเดินเราอาจจะเจอแบบมีแพนด้าแบบมีไฟบนหัวก็ได้อะไรเงี้ยถูกไหมครับจริงๆนะอันนี้คิดว่าแบบบนโลกนี้มันยังมีอะไรอีกเยอะที่แบบอยากทำที่คนเราไม่เคยเห็นจริงๆอ่ะแสดงว่าฟังดูเป็นคนที่อยากลองทำอะไรเยอะมากๆแล้วแบบกระทั่งฝึกทำอาหารเยอะใช่แล้วถ้าเป็นในด้านวงการบันเทิงนะฮะอยากลองทำอะไรอีกไหมครับวงการบันเทิงล่ะมันก็จะเป็นพวกเรื่องคาแรคเตอร์หรือว่เรื่องวงการแฟชั่นที่อยากจะเริ่มแบบใส่ความเป็นตัวเองมากขึ้นเริ่มแบบเอาความแบบนี่จะเรียกในตัวเองแล้วกันว่าความเป็นฉูดฉาดข้างในนี่รู้สึกข้างในมันแบบมันล้นแบบมันพร้อมจะพุ่งออกมาอยากพุ่งออกมาอยากแบบฉันอยากเอามันออกมาจากร่างนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นมากขึ้นแต่ด้วยความจำกัดของการทำงานหรือแบรนด์หรืออะไรต่างๆที่เขามีลิมิตอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเขาจะมีคอนเซปต์ของเขาใช่เราอาจจะแบบค่อยๆแต่งเอาความเป็นตัวเองแทรกเข้าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่โอเคก็แล้วคาแรคเตอร์นะครับเรื่องคาแรคเตอร์เมื่อกี้คือคาแรคเตอร์อาจจะเป็นแบบพวกรับบทบาทอะไรอย่างเงี้ยว่าอยากเล่นบทนั้นแบบนี้ไม่เคยลองแบบนั้นแบบนี้อยากอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคาแรคเตอร์ถ้าสมมติให้เลือกตอนนี้อยากลองสักบทหนึ่งเป็นตอนนี้ไม่เคยลองแบบคอมเมดี้ตอนนี้เจอแต่ดราม่ามาตลอดยังไม่เคยเล่นแนวตลกหรืออะไรเงี้ยอยากรู้ถ้ามีโอกาสในอนาคตหรือว่าวงการเพลงที่สเกลใหญ่ขึ้นได้ไปเรียนรู้แบบดนตรีมากขึ้นได้เปิดโลกจริงๆอะไรเงี้ยดูเป็นคนอยากลองไปเรื่อยๆอย่างนี้นะนั่นน่ะสิเพิ่งรู้ตัวเองเหมือนกันเนี่ยพอมาคิดตอนนี้ก็เพิ่งรู้แต่แล้วหลายอย่างที่อยากลองก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ไกลเนาะถึงอย่างทำอาหารหรือทำฝึกเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองได้เลยมันเริ่มจากจุดเล็กๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไอ้สิ่งที่เราไม่เคยทำคือบางคนเขาอาจจะไม่กล้าหรือชอบทำอะไรที่ตัวเองซ้ำๆอะไรเงี้ยแต่ในนี้คิดว่าถ้าเราลองเปิดใจบางอย่างดูมันเหมือนเราได้สกิลเพิ่มสมมติว่าวันนี้นันนี้บอกว่านันนี้มีแต่สกิลเป่าทำเป็ดได้อย่างเดียวอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเป่าทำเป็ดได้อย่างเดียวแต่เราแบบเรายังไม่เคยไปลองสกิลแบบ
วาดรูปเลย อืม ถ้าวันนี้เราไปลองเอาเราได้เพิ่มตรงนี้ เราไม่เคยเตะบอลเราไปเตะบอลเราได้เพิ่มเราคือทุกอย่างมันจะรอบรู้หมดเลยเหมือนเราได้ไปแค่แต่นี้ใช่ว่าเราได้ไปลองทำแล้วเราก็ไม่เสียหาย ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ชอบเราถามใจตัวเองดูเราก็แค่ไม่ทำต่อแค่นั้นเองอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเราเคยทำแล้วเรามีความรู้ด้านนี้สกิลติดตัวไหมมีมันไม่มีอะไรเสียหายครับ แล้วถ้าไม่ลองก็อาจจะไม่รู้ด้วยว่าชอบ ใช่ หรือเป บาง ล่า ทีไม่ปากบอกไม่ชอบพอไปลองอ้าวชอบใช่จริงๆนะครับ ก็ขอให้ได้ทำในทุกอย่างที่พูดเลยนะ ขอบ ครับ คุณมากครับขอบคุณ แล้วนายนี้เองเห็นตัวเองในวัย30ยังไงบ้าง อันนี้คิดแค่ว่า ขอแค่ได้มีความสุขจริงๆอันนี้ถามว่าทุกวันนี้มีความสุขไหมก็มี แต่แล้วเราแค่ไม่อยากให้ความสุขนั้นมันหายไปก็พออะไรอย่างเงี้ยใช่ขอแค่เราได้ทำสิ่งที่เรามีความสุขเป็นความสุข กับตัวเองได้มีอะไรแบบ สมมติแค่ง่าย ๆ แบบมีบ้านมีอะไรบรรยากาศชิลๆเย็นๆสบายๆอันนี้ไม่ได้ต้องการอะไรที่มันหวือหวาเลยขอแค่ใจเราแฮปปี้มีความสุขอยู่กับคนที่เรารักอยู่กับสิ่งที่เราชอบอยู่กับอะไรเงี้ยแค่นั้นเองจริงๆซึ่งโอเคลองมาเยอะมากเนาะแล้วก็ได้ทำอะไรหลายอย่างมาเนาะจนถึงวันนี้ครับนายนี้คิดว่าวัย20เนี่ยฮะเป็นช่วงวัยที่จอยไหมครับจอยยังไง จอ บ้าง ยมากจอยรู้สึกว่าไม่รู้นะนี่รู้สึกว่ามันเจออะไรใหม่ๆเรื่อยๆเจออะไรให้เราแก้ไขเรื่อยๆเครียดมากแค่ไหนอะไรมากแค่ไหนพอมันผ่านไปได้ย้อนกลับมามองก็เป็นเรื่องตลกแล้วอะครับมันสุดท้ายมันสิ่งนี้แหละมันคือทำให้เราเติบโตมาแล้วทำให้เรารู้ว่าทุกวันนี้เราต้องใช้ชีวิตยังไงอะครับจอยมากโอเคครับก็ขอให้3ปีที่เหลือรวมถึงชีวิตที่เหลือจอยเหมือนกันนะฮะก็ขอให้30ก็จอยเหมือนเดิมครับวันนี้ขอบคุณมากดีใจมากๆที่ได้คุยกับนานี้เนาะแล้วก็ขอบคุณเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Maybelline New York ย้ำอีกทีว่ามาพร้อมกับแคมเปญที่มีชื่อว่า Maybelline Brave Together นะครับที่อยากชวนทุกคนนะฮะให้กล้าที่จะเปิดใจคุยถึงเรื่องสุขภาพจิต mental health หรือว่าเรื่องที่เครียดของตัวเองเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะฮะมา brave to be me นะครับกล้าที่จะเปิดใจกล้าที่จะเป็นตัวเองไปด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณนานี้มากขอให้มีตุ๊กตาเยอะๆขอให้ได้ลองเล่นบทคอมเมดี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากครับและสุดท้ายครับเป็นธรรมเนียมของรายการฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้นานี้มองกล้องครับและฝากข้อความถึงตัวเองในอีก10ปีข้างหน้าเนาะตอนนั้น37เนาะอาจจะมีเรื่องกังวลบ้างอาจจะเจอวันที่ต้องทำอะไรบางอย่างที่เราจะต้องเสียใจเหมือนที่นายนี่เขียนในนี้เนาะจะให้กำลังใจตัวเองตอนนั้นอีก10ปีข้างหน้าว่ายังไงครับถ้าเดี๋ยวพร้อมแล้วพูดกับกล้องได้เลยพูดถึงตัวเอง10ปีข้างหน้าครับก็สงสัยจะยังหล่อเหมือนเดิมสินะ จริงๆก็อยากบอกว่าก็แค่เป็นตัวเองแบบไม่แบบว่าก็ให้ยิ้มเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่ารักตัวเองเยอะๆแค่นั้นเนาะอย่าไม่ย่อท้อเหมือนเดิมแล้วทุกอย่างมันจะมีความสุขเชื่องั้นแค่ไม่ทิ้งตัวเองก็พอครับ